วัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปนหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระป๋องนะครับผมเป็นกระป๋องเครื่องดื่มนะครับผมเป็นตัวแคนนะครับตัวรู้กันอยู่ครับเป็นกระป๋องที่คือดื่มกันแล้วก็ทิ้งกันไปนะครับทีนี้จะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระป๋องเครื่องดื่มครับผม